ไม่มีอะไรมากดึกๆไม่มีเหี้ยทำแต่งแรปเล่นแต่งเกี่ยวกับเรื่องนินทาเลยเดี๋ยวแรปให้ฟังฟังไว้เว้ยพวกชอบนินทาคนอื่นอ่ะกูไม่อยากจะด่าคำพูดของปากคนเพราะกูก็รู้ว่าแม่งชอบปะบนชอบเอาเรื่องของกูไปพูดเสียให้หายกูไม่อยากจะด่ามึงเลยชิบหายพูดถึงเรื่องพวกกูไม่เคยมีเรื่องดีๆเรื่องเหี้ยๆทั้งนั้นในสิ่งที่พวกกูมีมึงทำอย่างพวกกูแม่งอับปีเก็บปากเอาไว้อย่าทำเป็นรู้ดีเก็บปากเอาไว้ถ้ามึงยังรักชีวิตเก็บเอาสมองของมึงไปคิดสักนิดเห็นหน้าพวกกูชอบให้แต่ความผิดมึงเปรียบเสมือนควายแม่งที่ชอบผิดปากก็ดีจริงแต่หัวแม่งไร้สมองวันไหนกูทนไม่ได้รับรองมึงต้องสยองพูดมากๆแบบนี้สงสัยมึงอยากลองของเดี๋ยวอีกไม่นานรับรองเจอกูสนองกูแค่มาเตือนไม่อยากใช้ความรุนแรงตัวมึงอยู่ไหนแน่จริงออกมาแสดงพอเอาเข้าจริงๆมึงก็ตลบตะแลงเสือกเรื่องคนอื่นละวางปากมึงจะแดงเจอกับกูจังๆรับรองว่ามีมวยเจอกับกูมึงแม่งโคตรตัวยกูยกนิ้วกลางเพื่อพร้อมจะชูควยถีบเข้าที่หน้าเหมือนทุกสิ่งมันอำนวยควยเหี้ยคนที่นินทาคนอื่นอ่ะกูด่าเลยนะไอสัตว์กากถ้ายังไม่หยุดอ่ะระวังเลยจะกบปาก